ก็ขอกราบสวัสดีเราย้อนด้วยกันนะและหน้าปัดประดับด้วยเพชรถึง30เม็ดบ่งบอกถึงความหรูหราด้วยเพชรซีแซดเกรดพรีเมียมที่มีคุณภาพเทียบเท่าและเหมือนเพชรแท้มากที่สุดบ่งบอกความลักชัวรี่ในราคาที่ไม่ต้องเสียเงินหลักหมื่นหลักแสนก็จับต้องได้คุณภาพดีเยี่ยมกระจกพลาสติกกลาสป้องกันรอยขูดขีดรอยกระแทกซ้ายและตัวเรือนทุกสีทอง 24K ตัวเครื่องคุณภาพจากญี่ปุ่นมีใบรับรองการันตีกันน้ำลึก10 เมตรและรับประกันตัวเครื่องยาวนานถึง1 ปีเต็มโปรโมชั่นของแถมที่คุ้มสุดคุ้มซื้อ1ได้ถึง4ในราคาคุ้ม999 บาทจำกัดจำนวนเซ็ตโปรโมชั่นนาฬิกา AP เรือนทองล้อเพชรผู้ชายมูลค่า 1,990 บาทแถมฟรีนาฬิกา AP เรือนทองล้อเพชรผู้หญิงมูลค่า 1,990 บาทค่ะ ยังไม่พอครับมาทั้งทีต้องให้มันสุดๆเลยครับ
พิเศษ50สายแรกที่โทรเข้ามานะครับเราแถมฟรีตามฮูเทคค่ะแรกมูลค่า590 บาทแบรนด์สีทอง 18K มูลค่า590 บาทข้อมูลเทคสีแซ่บนะคะปรับขนาดได้มูลค่า990 บาทค่ะรวมราคาทั้งหมด7,150 บาทแต่วันนี้พิเศษเหลือเพียง999 บาทเท่านั้นเองครับต้องรีบโทรกันแล้วนะคะ02-016-0000ค่ะ02-016-0000ค่ะเอาถ้วยมาเทขนมกินสิครับ
ที่ฉันเคยมีและก่อนความดีที่ฉันเคยหวังและก่อนความทุกข์ที่สุมระดมและก่อนทุกความหวังมาลังลืมเถิดดวงใจที่ไร้ความรักลืมเถิดใจพักที่มันแน่นหนาลืมเถิดความฝันที่มันลืมง่ายลืมเถิดความหมายที่ไกลเธอมีความสวยง
เ
เ
ร็วๆเต้ แป๊บนึงเดี๋ยวจะโดนอ่ะป๊าเดี๋ยวจะโดนอ่ะ อ
นกวันนี้
กี้โทรมาทันไหม